โยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องวิปัสสนาภูมิญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะคุ้นเคยกับคำว่าวิปัสสนาภูมิหรือบางสำนักก็ใช้บทนี้สวดเป็นประจำหรือว่าสวดเวลามีประชุมหรือว่าก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติเวลาเราสวดเราก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นภาษาบาลีแต่ว่าเมื่อเราสวดไปหรือเราปฏิบัติไปครูบาอาจารย์ก็เริ่มจะบรรยายขยายความในบรรดาหมวดธรรมทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนาอารมณ์ของวิปัสสนามีเยอะแยะมากมายแต่ว่าครูบาอาจารย์ก็ขอให้ย่นจิตเนี่ยจิตมันเป็นนามธรรมมันรู้อะไรรู้ตารู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้ผลทพะรู้ธรรมารมณ์นี่ก็รู้ได้ทางใจส่วนสิ่งอื่นนี่ก็สามารถรับรู้ด้วยกายประสาทรูปหรือว่าประสาทรูปห้ามีตาหูจมูกลิ้นกายนี่เรียกว่าประสาทรูปแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มีแต่รูปนามเท่านั้นเรารู้อะไรสิ่งที่ถูกรู้เรียกว่ารูปตัวรู้เรียกว่านามอย่างนี้แบบง่ายๆแต่ถ้าอธิบายเท่านี้คนก็ไม่ยังไม่กระจ่างแจ่มแจ้งเท่าไหร่เพราะว่าคนปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องรูปนามเท่าไหร่ก็ยังปนกันอยู่ยังมีญาณที่เรียกว่านามรูปปฏิเฉทญาณแยกรูปแยกนามได้เนี่ยพอแยกรูปแยกนามได้เนี่ยก็เริ่มจะเข้าได้ญาณที่หนึ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นทีนี้พอปัจจุบันทั่วไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้กำหนดรู้หรือไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรรูปอะไรนามอะไรถูกรู้อะไรเป็นตัวรู้คือมันก็ปนกันไปตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องผลทพะเย็นร้อนอ่อนแข็งประการใดก็แยกไม่ได้เลยก็คือแค่รู้เฉยๆว่ามันเย็นร้อนอ่อนแข็งแต่ถ้าเข้าไปรู้เข้าไปกำหนดรู้ว่าอันนี้มันเย็นนะเย็นก็เย็นหนอร้อนก็ร้อนหนออย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าปากกระท่องไปใจมันก็ต้องกำหนดรู้ด้วยนะใจก็น้อมไปด้วยว่าเย็นมันเป็นยังไงสังเกตดูอาการของธาตุเย็นมันก็คือเป็นธาตุน้ำถ้าแข็งแข็งมันก็เป็นธาตุดินอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็แยกรูปแยกนามกว่าจะแยกรูปแยกนามได้เนี่ยก็ต้องปฏิบัติพอสมควรเหมือนกันกว่าจะแยกได้คราวนี้ถ้าบอกว่าวิปัสสนาภูมิหมายว่าอารมณ์ที่กำหนดในการเจริญวิปัสสนา
จะแยกแจกแจงออกไปก็มีมากแต่ในคัมภีร์ที่ท่านกล่าวไว้ท่านก็กล่าวว่าสิ่งที่ทำเหล่านี้คือขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจและปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นชื่อว่าภูมินี่เขากล่าวว่าอย่างนี้พอกล่าวว่าอย่างนี้เราก็เลยทึกทักเอาว่าวิปัสสนาภูมิมี6แต่เขามีคำว่าเป็นต้นอยู่แต่ว่าเป็นต้นก็เราจะบอกว่าเป็นต้นมันก็จะอะไรเยอะแยะมากมายสติปัฏฐาน4โพชฌงค์7วิสุทธิ7ก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาทั้งนั้นแต่ถ้าจะพูดอ้างอิงหลักฐานว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยว่ามี6เนี่ยก็ท่านกล่าวไว้มีตัวส่วนคำว่าเป็นต้นนั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่เป็นอันรู้กันหรือเข้าใจกันเอาพอว่าในเมื่อท่านกล่าวว่าธรรมเหล่านี้คือขันธ์อายตนะธาตุขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจจะแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นท่านกล่าวออกชื่อมาอย่างนี้เราก็เลยทึกทักเอาว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยมี6แต่คำว่าเป็นต้นเนี่ยก็คงมีอีกมากแต่ถ้าจะกล่าวให้มากเลื่อนเยอะไปก็จะฟั่นเฟือหรือว่าเขาก็แยกออกไปอีกสติปัฏฐาน4แล้วก็สัมมาปัฏฐาน4อันนั้นก็เป็นองค์เรียกว่าโพชฌงค์ทำเป็นเครื่องตรัสรู้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มเขาจัดเป็นกลุ่มเช่นว่าทำเครื่องตรัสรู้เรียกว่าโพชฌงค์ก็เป็นกลุ่มหนึ่งต่างหากแต่ว่ากลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่าวิปัสสนาภูมิเอาแยกเป็นกลุ่มไปเวลาอธิบายขยายความอริยสัจสี่ก็แยกออกไปอีกต่างหากแล้วก็ทำอื่นๆก็ว่ากันไปแต่ว่ากลุ่มนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนาภูมิญาติโยมก็เข้าใจตามนี้ว่าวิปัสสนาภูมิ6แต่ความจริงอารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่มีแค่6มีมากมายแต่ถ้าย่นย่อก็เหลือแต่รูปกับนามเท่านั้นแต่ถ้าจะบอกว่าอารมณ์วิปัสสนาคือรูปกับนามอันนั้นก็ผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆก็คงจะยังเข้าไม่ถึงจะเข้าใจยากเพื่อจะอธิบายให้เข้าใจง่ายก็จะอ้างอิงบทสวดที่เป็นบทสวดก่อนเป็นบทสวดที่เราสวดบทวิปัสสนาภูมิปาฐะเราก็สวดปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธขันธ์5อายตนะ12ทวังทัสังยตานุนิจักขวายตานุรูปายตานุโสตายตานุทังยตานุคานายตานุคันธายตานุชิวหายตานังรสายตานุกายายตานุโอฏฐัพพายตานุมนายตานังธัมมายตานัง58
อัฏฐังรสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานธาตุขันธธาตุฆานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธพาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุอินทรีย์22ภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังคานินทริยังจิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเปกินทริยังสัตตินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาตินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญัตสามีตินทิยังอัญญินทิยังอัญญาตาวินทิยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขนิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังว่าโดยย่นย่อที่เป็นบทสวดหรือว่าเป็นบทตั้งบทตั้งที่เขาสวดเป็นหัวข้อก็มีขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4และปฏิจจสมุปบาทที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นวิปัสสนาภูมิอันนี้อ้างอิงคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคที่3ทำทั้งหลายทำมาทำทั้งหลายประเภทแยกประเภทเป็นขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์สัจจะปฏิสมุปบาทเป็นต้นภูมิชื่อว่าภูมิมีคำว่าเป็นต้นเห็นไหมมีคำว่าเป็นต้นในที่เนี้ยแสดงว่ามีอีกมากแต่เขาไม่ได้กล่าวไว้เขากล่าวไว้แค่6คือขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์สัจจะปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นก็ทึกทักเอาว่าวิปัสสนาภูมิมี6ก็เอาตามชื่อที่ท่านกล่าวชื่อไว้ส่วนทำหมวดอื่นๆก็ไปอยู่ในหมวดอื่นแต่ก็เป็นภูมิเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเหมือนกันแต่ในที่นี้เขากล่าวว่าเป็นภูมิเป็นภูมิแห่งปัญญานี้ธรรมทั้งหลาย2เหล่านี้คือศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิชื่อว่าเป็นรากมูลังชื่อว่าเป็นรากธรรม5เหล่านี้วิสุทธิ5เหล่านี้วิสุทธิ5เหล่านี้คือทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตารณวิสุทธิมัคคายานทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิญาณทัศนวิสุทธิสรีรังชื่อว่าเป็นตัวหรือตัวหรือเป็นองค์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่บอกว่าคำว่าภูมิในที่เนี้ยที่บอกว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยก็อ้างอิงในวิสุทธิมรรคภาคที่3เนี่ยที่อ้างอิงได้อาจจะมีที่อื่นอีกแต่ในที่นี้
อ้างเฉพาะวิสุทธิมรรคภาคที่ 3ดูคำแปลท่านถามว่าหรือท่านตั้งคำถาม มหาฎีกาท่านตั้งคำถามว่าเหตุไฉนท่านจึงจัดทำเป็นปัญญาภูมิหรือวิปัสสนาภูมิมากอย่างเช่นนี้แม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นขันธ์อย่างเดียวก็สำเร็จประโยชน์ได้ไม่ใช่หรือแล้วก็ท่านก็แก้เองว่าอย่างเดียวไม่พอเพราะสัตว์ผู้จะบำเพ็ญวิปัสสนาปัญญานั้นแบ่งออกเป็น3 พวกว่าโดยความหลงติดก็มี3คือ1หลงรูป2หลงอรูป3หลงทั้ง2อย่างว่าด้วยอินทรีย์ก็มี3 1อินทรีย์แก่กล้า2อินทรีย์ปานกลาง3อินทรีย์อ่อนอินทรีย์ในที่นี้ก็คือมีปัญญานั่นนะมีปัญญาแก่กล้ามีปัญญาปานกลางมีปัญญาน้อยนะครับความชอบใจก็แบ่งเป็น3 1บางคนก็ชอบโดยย่อบางคนก็ชอบกลางบางคนชอบให้แจกแจงอธิบายขยายความเพราะฉะนั้นท่านตรัสวิปัสสนาภูมิไว้6ก็เพื่อสงเคราะห์สัตว์ทั้งหลายบางจำพวกอย่างที่อธิบายขยายความมานี่มีแผนภูมิแสดงภาพเพื่อให้เห็นย่อว่าท่านแสดงขันธ์ไว้เพื่อบุคคลอรูปะสัมมุนหาผู้หลงติดอรูปแล้วก็กลุ่มผู้มีอินทรีย์แก่กล้าและก็กลุ่มคนที่ชอบเนื้อความย่อแสดงขันธ์5ไว้แสดงอายตนะไว้เพื่อบุคคลผู้หลงติดในรูปและบุคคลผู้มีอินทรีย์ปานกลางและบุคคลผู้ที่มีชอบอธิบายขยายความปานกลางท่านกล่าวธาตุไว้เพื่อบุคคลผู้หลงติดในรูปและอรูปและบุคคลผู้มีอินทรีย์อ่อนส่วนท่านกล่าวธาตุขันธ์อายตนะธาตุไว้เพื่อคนที่ชอบแจกแจงรายละเอียดตัดอินทรีย์ไว้เพื่อให้เข้าใจลักษณะของอนัตตาตัดอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทไว้เพื่อนำประโยชน์เกื้อกูลมาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาดูอธิบายขยายความว่าท่านอธิบายว่าบุคคลเหล่านี้ที่ตัดธาตุไว้นี่เพื่อเป็นอย่างนี้แสดงขันธ์อินทรีย์การแสดงอินทรีย์มีประโยชน์เพื่อให้เข้าใจลักษณะของอนัตตาว่าแม้ธรรมเหล่านี้จะนำความเป็นใหญ่นำให้ดำเนินไปในสหชาตธรรมที่เกิดร่วมกันเหมือนผู้ปกครองแต่ความเป็นใหญ่นั้นสำเร็จตามธรรมชาติของธรรมเหล่านั้นไม่มีธรรมใดมีอำนาจในเรื่องนี้ธรรมเหล่านั้นว่างเปล่าจากตัวตนไม่อยู่ในอำนาจอินทรีย์เนี่ยความเป็นใหญ่นะ
แสดงขันธ์อายตนะธาตุอายตนะธาตุและอินทรีย์เพื่อนำประโยชน์มาขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์และก็แสดงสัจจะและปฏิจจสมุปบาทเพื่อนำประโยชน์มาให้ด้วยเหตุนั้นภิกษุผู้สังสมความรู้ด้วยการเล่าเรียนไต่ถามธรรมเหล่านั้นอันเป็นอารมณ์ที่เกิดของวิปัสสนาแล้วพึงเจริญปัญญาด้วยการยังวิสุทธิสองที่เป็นมูลให้ถึงพร้อมทำวิสุทธิที่เป็นสรีระให้ถึงพร้อมทั้งหมดเป็นความย่อในเรื่องปัญญานี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาดูโครงสร้างของวิปัสสนาภูมิที่ท่านกล่าวว่าธรรมเหล่านี้คือขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจปฏิจจสมุปบาทภูมิเป็นพื้นแสดงว่าเนี่ยทำหกกลุ่มเนี่ยเป็นพื้นแล้วท่านก็กล่าวต่อว่าวิสุทธิสองคือศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิเป็นรากก็เหมือนมันยังลงไปเพื่อให้พื้นแข็งแรงจะต้องมีรากเหมือนต้นไม้จะต้องมีรากแล้วก็ภูมิก็เหมือนพื้นดินศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิเหมือนรากที่ยังลงไปเป็นพื้นฐานเพื่อให้การเจริญวิปัสสนามั่นคงแข็งแรงเหมือนกับต้นไม้มั่นคงแข็งแรงต้นไม้ต้องมีรากที่ยังลึกลงไปในดินส่วนวิปัสสนาภูมิเปรียบเสมือนพื้นดินภูมิก็เปรียบเสมือนพื้นดินที่จะต้องมีความแข็งแกร่งเหมือนกันจะต้องมีดินดีอย่างนี้เป็นต้นส่วนวิสุทธิที่เหลือคือทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตารณวิสุทธิมัคคายานทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิญาณทัศนวิสุทธิเปรียบเหมือนจรีระก็คือเป็นองค์เป็นตัวเป็นต้นไม้ถ้าเปรียบเหมือนคนก็เหมือนตัวเป็นจรีระเป็นจรีระแล้วเขาก็ยังกล่าวแยกออกไปอีกว่าในบรรดา5ที่เหลือเนี่ยเขาก็แยกออกเป็นเท้า2ก็คือทิฏฐิวิสุทธิกับกังขาวิตากังขาวิตารณวิสุทธิแล้วก็มือ2ก็คือมัคคายานทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิและยาศีรษะนี่ญาณทัศนวิสุทธิที่เปรียบเหมือนศีรษะญาณทัศนวิสุทธิเหมือนศีรษะแล้วก็เป็นมือเป็นเท้าอันนี้ก็วิปัสสนาภูมิก็เป็นพื้นแล้วก็ศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิเป็นเหมือนรากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาแยกดูแผนภูมิแผนภาพที่กล่าวไว้นี่เมื่อกี้แยกออกไปขันธ์5แล้วก็มาขันธ์5อายะ12ธาตุ18อินทรีย์22ขยายความในบรรดาอินทรีย์22ที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยที่มีอินทรีย์22เนี่ยก็แยกจำแนกแจกแจงออกไปอีกจำแนกแจกแจงออกเป็นภาษาทรูป5มีรูปเกิดร่วมด้วยกลาบในกลาบของตนเป็นใหญ่ในรูปที่เกิดร่วมนี่ภาษาทรูป5
ในบรรดาอินทรีย์22ที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยก็จำแนกออกเป็นภาษาทรูปก็คือรูปมีรูปเกิดร่วมด้วยในกลาของตนและเป็นใหญ่ในรูปที่เกิดร่วมภาวรูป2ก็คืออิทธิภาวรูปกับปุริสภาวรูปมีอัตตาต่างกันโดยความเป็นหญิงเป็นชายก็จัดเป็นรูปเหมือนกันชีวะคือชีวิตอินทรีย์หนึ่งชีวิตนี้เป็นทั้งรูปเป็นทั้งนามเพราะว่าเป็นในชีวิตรูปเนี่ยชีวิตรูปมันก็เป็นรูปและก็เป็นนามด้วยเพราะฉะนั้นชีวิตอินทรีย์เนี่ยเป็นรูปด้วยเป็นนามด้วยอัตตาได้รับการสำคัญว่าเป็นชีวะหรือยึดมั่นว่าเป็นชีวะชีวิตอินทรีย์เนี่ยเป็นใหญ่ในการที่จะมีชีวิตอยู่พอชีวิตรูปดับไปก็ถึงว่ากาลมรณะเพราะงั้นจึงยึดอัตตาว่ามีชีวิตยึดชีวิตว่ามีตัวตนอย่างนี้เป็นต้นมณะคือมนินทรีย์นี้ก็มีหนึ่งเป็นนามความหลุดพ้นจากความยึดมั่นย่อมมีได้ด้วยการกำหนดรู้เวทนาให้เป็นนามเป็นอารมณ์ให้มนินทรีย์กำหนดรู้เวทนา5ก็มีสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์อุเบกขินทรีย์นี่เป็นเวทนา5อินทรีย์5ก็เป็นนามแสดงปฏิปทาสำหรับชำระความเศร้าหมองเพื่อความหลุดพ้นอินทรีย์5ก็มีประกอบด้วยสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์นี่ว่าอินทรีย์5อยู่ในหมวดแยกออกไปอินทรีย์5ก็แยกออกไปอีกหมวดหนึ่งก็มีแต่ว่าในอินทรีย์5เนี่ยก็มารวมอยู่ใน อินทรีย์22นี่เหมือนกันแต่ก็บางทีเขาก็แยกออกไปต่างหากเรียกว่าอินทรีย์5แต่ถ้าพูดถึงอินทรีย์22ก็คือมีอินทรีย์5อยู่ด้วยโลกุตระ3ข้างท้ายเนี่ยเป็นโลกุตระประกอบด้วยอนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์อัญญินทรีย์อัญญาตาวินทรีย์มี1อนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์2อัญญินทรีย์3อัญญาตาวินทรีย์อนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์ที่ว่าเป็นโลกุตระหมายถึงพระโสดาบันขึ้นไปพระโสดาบันขึ้นไปแล้วก็จำแนกแจกแจงบรรดาทั้ง3อินทรีย์เนี่ยเป็นโลกุตระถ้าจะอธิบายขยายความแต่ละข้อก็จะต้องมีรูปวิเคราะห์ว่าชั้นไหนรู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่กล่าวคร่าวๆว่า3อินทรีย์ข้างท้ายเนี่ยเป็นโลกุตระแล้วก็อริยสัจ4และปฏิจจสมุปบาทก็ตัดไว้เพื่อนำประโยชน์มาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อแจกแจงว่าธรรมดาว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยที่เขากล่าวเนี่ยเราจะเข้าใจให้ได้ว่าทำไมแล้วเราจะกำหนดยังไงเพียงแค่ว่าเรากำหนดรู้แยกแยะ
แจกแจงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็จะนำมาซึ่งความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ในบรรดาเวลาเราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็จะเกิดความกังขาวิตารณูก็คือสงสัยไม่ก้าวล่วงพ้นความสงสัยไปได้ มันมีแต่ความสงสัยปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย มันจะสงสัยเยอะแยะมากมายนั่นแหละเพราะว่าเรายังไม่ก้าวข้ามกังขาวิตรณวิสุทธิหรือยังไม่ก้าวข้ามวิจิกิจฉาซึ่งเป็นสังโยชน์ตัวต้นๆนี่ว่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลปตปรามาสผู้ปฏิบัติเบื้องต้นจะมีความสงสัยเพราะถูกอารมณ์ของกังขาเนี่ยวิมติกังขาคือความสงสัยเนี่ยความสงสัยเนี่ยวิจิกิจฉาเนี่ยสงสัยเพราะฉะนั้นถ้าก้าวล่วงสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลปตปรามาสไปได้เนี่ยเป็นพระโสดาบันเนี่ยก้าวล่วงวิจิกิจฉาไปได้วิจิกิจฉาก็เป็นเจตสิกเนี่ยเป็นฝ่ายอกุศลเนี่ยแล้วมันก็ยังเป็นนิวรณ์ด้วยแล้วก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลสสงสัยแล้วก็ยังไม่ก้าวพ้นกังขาวิตารณวิสุทธิยังไม่ถึงกังขาวิตารณวิสุทธิยังก้าวพ้นความสงสัยไม่ได้ก็เลยชอบสงสัยเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติได้ญาณปัญญาแก่กล้าแล้วเขาจะไม่สงสัยเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วในบรรดาพื้นฐานเนี่ยธรรมะเบื้องต้นเนี่ยเขาเข้าใจแล้วเขาเข้าใจดีแล้วเขาจึงไม่สงสัยเพราะเหตุที่ไม่สงสัยเพราะเขาก้าวข้ามกังขาวิตารณวิสุทธิหรือละวิจิกิจฉาได้แล้วถ้าจะสงสัยก็เป็นภาวะเบื้องสูงเท่านั้นแต่นั่นก็ไม่จัดว่าเป็นวิจิกิจฉาเพียงแต่ว่าสงสัยในธรรมเบื้องสูงก็เป็นได้แต่ว่าความสงสัยเบื้องต้นเนี่ยก็ก้าวข้ามพ้นได้แล้วตัวอย่างของภิกษุผู้เกิดปัญญารู้เห็นความเกิดดับของขันธ์ห้าในบรรดาวิปัสสนาภูมิ6ที่ว่านี่ก็จะอธิบายขันธ์ห้ามากที่สุดเนี่ยเวลาอธิบายเนี่ยก็จะอธิบายขันธ์ห้ามากที่สุดชี้แจงรายละเอียดก็จะต้องเริ่มด้วยขันธ์ห้าเพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเบื้องต้นในการที่จะขยายความไปอื่นๆเพราะว่าเป็นที่รวมไม่ว่าจะเป็นอายตนะก็ดีธาตุก็ดีอินทรีย์ก็ดีเมื่อรวมแล้วก็อยู่ในขันธ์ห้านี่แหละหรือขันธ์ห้าก็แยกออกไปขันธ์จาก5แล้วก็ไปแยกออกไปเป็น12อีกแยกออกเป็น18แยกเป็น22รายละเอียดออกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นน่ะในบรรดาธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกเนี่ยก็ไม่พ้นขันธ์ห้าคือที่เขาพูดว่ารูปนามขันธ์ห้าภาษาธรรมะภาษานักปฏิบัติเขาก็จะพูดว่ารูปนามขันธ์ห้าถ้าพูดถึงรูปนามขันธ์ห้าก็คือหมดแล้วในโลกนี้ในบรรดาธรรมทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ก็ไม่พ้นไปจากรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็ย่อก็มีรูปกับนาม
เท่านั้น ในเมื่อทำทั้งหลายทั้งปวงก็มารวมย่นย่ออยู่ในขันธ์ห้าเท่านั้นในเมื่ออธิบายขยายความขันธ์ห้าก็เป็นอันเข้าใจธรรมะที่เหลือไม่ว่าจะเป็นอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22ก็รวมอยู่ในขันธ์ห้านี้ผู้ที่เห็นความเกิดดับของรูปขันธ์เขาก็แยกออกมาเป็นส่วนๆในเมื่อเป็นขันธ์ห้าเนี่ยเขาอธิบายตัวอย่างให้เห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติไปแล้วเกิดความเห็นเนี่ยรู้เห็นความเกิดดับของรูปขันธ์เอาไปยกตัวอย่างเช่นพระสุภัททะองค์นี้เป็นปัจฉิมสาวกคือเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วไปเดินจงกรมที่ป่าสารวันก็คือป่านั่นแหละป่าไม้รังนั่นเนี่ยเกิดวิปัสสนาปัญญาที่รู้เห็นความเกิดดับในขณะเดินจงกรมกระทั่งได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณหันก็ปฏิบัติกำหนดรูปขันธ์ก็บรรลุวิปัสสนาท่านก็บรรลุเร็วนะถือว่าบรรลุเร็วขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประชวรใกล้จะนิพพานแล้วใกล้จะปรินิพพานแล้วท่านก็รีบปฏิบัติอย่างจริงจังเคร่งครัดเนี่ยก็น่าชื่นชมท่านนะด้วยความที่มุ่งมั่นศรัทธาต่อองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ปฏิบัติกำหนดรู้เดินจงกรมอยู่ในป่าสารวันเนี่ยก็บรรลุภายในคืนนั้น2ผู้รู้เห็นความเกิดดับของเวทนาขันธ์ในอรรถกถาของมหาสติปัฏฐานสูตรท่านกล่าวไว้2เรื่องคือเรื่องพระติสสะและพระหนุ่มที่ถูกเสือกินเรื่องพระติสสะนี่ก็เป็นพระเถระเป็นบุตรถีชื่อว่าติสสะมอบเงิน40 โกฏให้แก่น้องชายแล้วก็ไปออกบวชเนี่ยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งต่อมาฝ่ายภรรยาของน้องชายเกรงว่าพี่สามีเนี่ยจะถือออกมาแย่งสมบัติของสามีตนเองจริงๆนะน้องชายไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะน้องชายก็คงยังรักพี่ชายเหมือนเคารพนับถือเหมือนเดิมแต่ว่าภรรยาของน้องชายนี่เด็กคิดมากเกรงว่าพี่สามีจะถือออกมาแย่งสมบัติสามีของตนก็เลยจ้างโจรไปเก็บพระเถระท่านก็ปฏิบัติอยู่ในป่าคนเดียวไม่มีใครโจรก็ไปถึงก็ไปกราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อพวกเราได้รับคำสั่งให้มาเก็บหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยขอเวลาประวิงเวลาบอกถ้าอย่างนั้นขอเวลา1 คืนขอเวลา1 คืนปฏิบัติให้เต็มที่พวกโจรก็บอกไม่ได้หรอกหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อหนีไปพวกเราก็ทำงานพลาดรับเงินเข้ามาแล้วก็ต้องทำงานให้สำเร็จหลวงพ่อก็เลยถ้างั้นก็เพื่อจะเป็นการรับประกันได้ว่าอาตมาจะไม่หนีใช้ก้อนหินทุบขาทั้ง2หักพวกโจรเห็นว่าท่านขาหักแล้วคงหนีไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยก่อกองไฟเฝ้าไว้
ท่านกำหนดทุกขเวทนาที่แรงกล้าแล้วพิจารณาศีลอันหมดจดโอ้คิดดูเลยว่าเอาหินทุบขาตัวเองอ่ะแล้วก็ปฏิบัติต่อได้นะปฏิบัติต่อกำหนดทุกเวทนามันจะปวดขนาดไหนคงจะโคโยมคงจะเข้าใจนะว่าคนขาหักมันแล้วก็ไม่ไปโรงพยาบาลกันนั่งก็คือปฏิบัติต่อไปกำหนดทุกเวทนานะพิจารณาศีลอันหมดจดเกิดความปิติปราโมทย์จนข่มทุกขเวทนาได้ไม่รู้สึกทุรนทุรายจากนั้นเจริญวิปัสสนาตามลำดับบรรลุพระอรหัตผลในยามรุ่งอรุณก็พอใกล้ๆจะสว่างท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังไงต่อก็ครั้งข้ากล่าวแค่นี้นะแต่ว่าท่านบรรลุพระอรหันต์ไปแล้วจะเป็นยังไงก็ตามเรื่องแหละถ้ายังไงก็ท่านก็นิพพานไปแล้วเขาก็กล่าวไว้แค่นี้นะแค่ว่าท่านกำหนดทุกขเวทนาจนบรรลุพระอรหันต์อันนี้อธิบายเวทนาขันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็ภิกษุ30 รูปไปเรียนกรรมฐานในป่าแล้วก็กติกาก็คือปฏิบัติก็ในนี้นะมันมีเสือมาจับพระไปกินวันละรูปพระที่ถูกเสือจับไปก็ไม่ร้องนะเพราะว่าเกรงว่าจะไปรบกวนพระรูปอื่นก็เลยไม่ร้อง30 รูปพอถึงวันอุโบสถพระหายไป10 รูปก็เลยทำไมพระหายไปไหนสืบทราบได้มีเสือไปจับพระไปกินเสือ10 รูปแหละต่อไปก็เอางี้ตั้งกติกากันใหม่ถ้าใครโดนเสือจับก็ให้ร้องขอความช่วยเหลือได้อันนี้ก็เอาตามนี้อยู่มาวันหนึ่งก็ภิกษุรูปหนึ่งก็ถูกเสือจับก็ร้องขอความช่วยเหลือพระที่เหลือก็จุดคบตามเสือไปเสือก็คาบพระไปพอถึงเหวกระโดดข้ามเหวพอกระโดดข้ามเหวแล้วพระรูปที่เหลือก็ตามไปไม่ได้ที่เหลือก็บอกว่าท่านพวกเราคงช่วยเหลือท่านไม่ได้แล้วท่านจงตั้งใจปฏิบัติเถอะชีวิตของท่านที่เหลือเนี่ยก็กำหนดพระหนุ่มได้ยินหนึ่งนั้นก็กำหนดทุกขเวทนาข่มเวทนาอันแรงกล้าด้วยปิติปราโมทย์ที่เกิดจากการพิจารณาศีลของตนจากนั้นเจริญสติระลึกรู้รูปนามจนกระทั่งบรรลุเป็นพระโสดาบันเมื่อถูกเสือกินถึงข้อเท้าเสือนี่ก็ยังให้โอกาสพระนะกินเท้าก่อนปกตินี่มันต้องกินส่วนอื่นก่อนนะเสือมันก็ยังให้โอกาสพระนะเพราะว่าพระยังปฏิบัติอยู่ก็กินข้อเท้าก่อนพอเสือมันกินมาถึงข้อเท้าก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเสือมันก็กินไปเรื่อยๆสิกินพอไปถึงหัวเข่าบรรลุเป็นพระสกทาคามีกินไปถึงกระดือบรรลุเป็นพระนาคามีกินหัวใจบรรลุพระอรหันต์ก่อนแล้วก็เสือมันก็กินหัวใจก็นิพพานแล้วก็โยมก็คงจะพิจารณาดูว่าโอ้โหท่านทำไมท่านไม่เจ็บไม่ปวดหรือว่าไงเวลาปฏิบัติถึงปีติปราโมทย์นี่นะในนี้เขาบอกว่าข่มเวทนาแรงกล้าด้วยปิติปราโมทย์นี่นะพอเวลาปิติปราโมทย์มันเกิดเนี่ยนะความเจ็บความปวดก็คงลดลง
มันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะว่าปีติมันข่มนะปีติมันข่มไว้ความเจ็บความปวดเนี่ยปีติมันข่มไว้ก็เลยไม่ค่อยจะน่าก็เจ็บอยู่หรอกแต่ว่าก็คงจะไม่เหมือนกับคนธรรมดาถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงจะกำหนดอะไรไม่ได้แล้วดิ้นทุรนทุรายแต่ว่าท่านกำลังปฏิบัติได้ฌานชั้นสูงแล้วก็ได้ปิติปราโมทย์ท่านก็เลยถึงสูเสือมากินก็กำหนดไปเรื่อยนะกำหนดไปเรื่อยจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านก็ถูกเสือกินมรณภาพอันนี้ก็ถือว่าท่านนิพพานไปเลยในเรื่องเวทนาขันธ์นี่ก็กำหนดอธิบายไว้2 เรื่องทั้ง2 เรื่องนี่ก็หนักหนาสาหัสทั้ง2 รูปแหละรู้สึกว่ารูปหลังนี่จะหนักกว่าผู้ที่เห็นความเกิดดับของสัญญาขันธ์เช่นปัญจวัคคีย์ทั้ง 5เมื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วเกิดวิปัสสนาปัญญาได้บรรลุธรรมชั้นสูงเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้ง 5 รูปดังข้อความในอนัตตนสูตรว่าภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สนับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญานี่พูดถึงว่าในสัญญาเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติที่แล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเห็นความเกิดดับของสัญญาความจำได้หมายรู้ผู้ที่เห็นความเกิดดับในสัญญาเราก็ยกตัวอย่างเช่นปัญจวัคคีย์ทั้ง 5ในอนัตตลักษณสูตรผู้รู้เห็นความเกิดดับของสังขารขันธ์เช่นผู้ที่กำหนดรู้ปีติปราโมทย์แล้วรู้เห็นความเกิดดับของปีติปราโมทย์ที่นับเข้าในสังขารขันธ์จัดว่าได้รู้เห็นความเกิดดับของสังขารขันธ์ในสมัยพุทธกาลที่พุทธบริษัทจำนวนมากสามารถฟังธรรมแล้วบรรลุได้มักเกิดจากการเจริญสติปัฏฐานในขณะฟังธรรมด้วยการกำหนดรู้ปิติที่เกิดขึ้นจึงนับได้ว่าเจริญวิปัสสนาในขณะฟังธรรมถ้าไม่เกิดปิติในขณะฟังธรรมหรือไม่ได้กำหนดรู้ปิติดังกล่าวก็ไม่สามารถจะบรรลุธรรมในขณะฟังธรรมดังข้อความในวิมุตตายตนะสูตรว่าเมื่อเธอรู้แจ้งอัตรู้แจ้งธรรมย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปิติเมื่อใจมีปิติกายย่อมสงบเธอมีกายสงบย่อมได้รับสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นนี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติประการที่ 1ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีจิตมุ่งมั่นอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปย่อมถึงความสิ้นไปเธอย่อมบรรลุธรรมอันปลอดจากเครื่องผูกอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาปฏิบัติธรรมไปด้วยฟังธรรมไปด้วยหรือเวลาฟังธรรมเนี่ยเราก็กำหนดไปด้วยเนี่ยกำหนดแล้วก็บางทีก็เกิดปิติเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยถ้าเข้าใจในธรรมที่ท่านบรรยายสมัยก่อนนี่ฟังธรรมโดยตรงจากพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมก็ถือว่าสุดยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะท่านจะกำหนดรู้อุปนิสัยของผู้ที่จะตรัสรู้คนไหนมีอุปนิสัยอย่างไรท่านก็จะพุ่งเป้าไปที่คนนั้นเลยเรียกจี้จุดเรียกว่าแสดงธรรมจี้จุดไปที่คนนั้นเลยคนนั้นจึงบรรลุเลยไงเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบนี่ว่าที่นั่งฟังธรรมอยู่เนี่ยวันนี้ท่านจะแสดงธรรมอะไรแสดงแก่ใครคนที่นั่งฟังธรรมอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครจะบรรลุบ้างและบรรลุด้วยทำอะไรพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญูพระองค์ทรงกำหนดรู้อุปนิสัยของเวนยสัตว์
แล้วก็กำหนดจี้ไปที่คนคนนั้นแล้วคนคนนั้นก็บรรลุเลยส่วนคนอื่นก็มีบรรลุบ้างแต่เป้าหมายเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าจะแสดงกับคนคนนี้คนนั้นต้องบรรลุส่วนคนอื่นก็ได้อานิสงส์ไปด้วยก็เข้าใจไปด้วยแต่ก็อาจจะได้บรรลุมาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ถึงสูงสุดเท่ากับคนที่พระเจ้ามุ่งหมายที่จะแสดงทำให้กับคนนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขณะเมื่อฟังธรรมจิตจึงควรใส่ใจควรทำไว้ในใจฟังแล้วก็พิจารณาตามเมื่อพิจารณาตามแล้วเข้าใจสภาวะธรรมนั้นจึงมีปิติปราโมทย์คำว่าปิติปราโมทย์จะมาคู่กันปราโมทย์นี่หมายถึงปิติอย่างอ่อนปิติอย่างอ่อนชื่อว่าปราโมทย์แล้วก็ปิติอย่างแรงก็ชื่อว่าปิติมีกำลังก็เรียกว่าปิติเพราะฉะนั้นปิติปราโมทย์เพราะฉะนั้นจะต้องปราโมทย์ก่อนคือปิติอย่างอ่อนก่อนคือปราโมทย์ก่อนปลื้มก่อนแล้วก็ปิตินี่มันมีกำลังแรงเนี่ยปราโมทย์นี่ก็มีกำลังอ่อนปิติยังอ่อนเรียกว่าปราโมทย์ถ้าปิติยังแรงเรียกว่าปิติปิติปราโมทย์เมื่อเกิดปิติปราโมทย์คมกำหนดรู้ปิติแล้วก็ปิติมันดับปิติมันเกิดยังไงมันดับไปยังไงปิติมันเกิดเห็นว่าปิติมันเกิดปิติเนาะกำหนดรู้ปิติมันดับไปนี่แหละเห็นความเกิดดับของปิติเนี่ยบรรลุคราวนี้ห้าไม่ใช่ปิติอ่ะเป็นธรรมอย่างอื่นไม่ได้ฟังธรรมนี่เขาบอกว่าขณะฟังธรรมกำหนดรู้ปิติที่เกิดขึ้นเพราะผู้ที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเนี่ยส่วนมากเกิดปิติเนี่ยปิติเป็นส่วนมากพอปิติปุ๊บต้องกำหนดรู้ปิติแล้วมันดับไปปิติมันดับไปเหมือนกับพาหิยะทารุจิริยะเนี่ยพอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าปุ๊บปิติมีกำลังแรงพอมีปิติมีกำลังแรงพระพุทธเจ้ายังไม่เทศรอให้เขาปิติเขาลดลงก่อนจึงจะเทศเพราะฉะนั้นถ้าเขามีปิติกำลังแรงเขาจะกำหนดรู้ธรรมไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าทรงทราบอุปนิสัยของพาหิยะทารุจิริยะว่าเขากำลังปิติ5ท่วมทับปิติมีกำลังแรงมากเกินไปเขากำหนดปิติไม่ได้เพราะฉะนั้นปิติมันจะท่วมทับหมดเลยกำหนดรู้อะไรไม่ได้หูฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็พูดผ่อนคลายให้เขาผ่อนคลายให้เขาผ่อนคลายให้เขาคลายปิติลงพอปิติลดลงปุ๊บอยู่ในประมาณกลางๆพระพุทธเจ้าแสดงธรรมบรรลุเลยอย่างนี้เป็นต้นในนี้ทีนี้เขาบอกว่าผู้ที่ขณะฟังธรรมเกิดปิติแล้วกำหนดรู้ปิติเกิดดับเห็นความเกิดดับของปิติบรรลุธรรมชั้นสูงได้อันนี้เขาเรียกว่าเห็นความเกิดดับของสังขารขันธ์ในที่นี้เขากล่าวว่าผู้ที่กำลังฟังธรรมเกิดปิติปราโมทย์ผู้ที่เกิดปิติปราโมทย์ไม่จำเป็นต้องกำลังฟังธรรมขณะปฏิบัติอยู่ก็เกิดปิติปราโมทย์ได้กำหนดรู้เวทนาก็เกิดปิติปราโมทย์ได้ขณะกำหนดรู้กำหนดนั่งพองยุบกำหนดพองยุบก็กำหนดเกิดปิติปราโมทย์ได้ปิติปราโมทย์มันก็เกิดได้ทุกที่ทุกขณะทุกเวลาไม่จำเป็นว่าจะต้องมาฟังธรรมไม่จำเป็นต้องเดินจงกรมก็เกิดปิตินั่งก็เกิดปิติอย่างนี้เป็นต้นแต่เมื่อปิติเกิดขึ้นแล้วกำหนดรู้ปิติเห็นความเกิดขึ้นและความดับไปก็จะกำหนดก็จะบรรลุ
ในนี้ที่เขาอธิบายต่อว่า เมื่อเธอรู้แจ้งอัดรู้แจ้งธรรมย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปิตินี่เห็นไหมโยมเมื่อกี้อธิบายบอกว่าปราโมทย์ต้องมาก่อนเพราะว่าปราโมทย์เป็นปีติอย่างอ่อนเกิดปราโมทย์เมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปิติเมื่อใจมีปิติกายย่อมสงบเมื่อเธอมีกายสงบย่อมได้รับสุขเมื่อเธอมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นนี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติประการที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีจิตมุ่งมั่นอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปย่อมถึงความสิ้นไปหรือเธอย่อมบรรลุธรรมอันหมดจดจากเครื่องผูกอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุมีผู้เห็นความเกิดดับของสังขารขันธ์ผู้รู้เห็นความเกิดดับของวิญญาณขันธ์ยกตัวอย่างปัญจวัคคีย์ในอนัตตลักษณสูตรเหมือนกันในสูตรเดียวกันภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำให้เสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปพระผู้เป็นพระเจ้าได้ตรัสอนัตตลักษณสูตรนี้จบแล้วพระปัญจวัคคีย์มีใจยินดีตามชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้เป็นพระเจ้าเมื่อพระผู้เป็นพระเจ้าตรัสไวยากรณ์นี้อยู่พระปัญจวัคคีย์มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้อธิบายขยายความมาในเรื่องของวิปัสสนาภูมิก็อ้างอิงเอาที่ปรากฏหลักฐานยังมีอธิบายขยายความอีกมากที่จะอธิบายวิเคราะห์ศัพท์แต่ละศัพท์แยกแยะออกไปให้เห็นรายละเอียดว่าในบรรดาขันธ์ห้านี่ขันธ์ห้าที่บอกว่าแยกเป็นรูปกับนามทันรูปคงเป็นรูปที่เหลือสี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสขันธ์ห้าไว้สำหรับคนที่หลงติดในอรูปเพราะในขันธ์ห้าเนี่ยมีอรูปถึงสี่นะอรูปถึงสี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยจะเป็นอรูปตรัสอายตนะ12ไว้เพื่อผู้หลงติดรูปรูปนี้ก็บรรดารูปทั้งปวงเนี่ยมันมีรูปแล้วก็แยกออกเป็นรูปต่างๆที่บรรดาอายตนะภายในภายนอกเนี่ยเขาแยกออกไปส่วนธาตุ18ก็เพื่อสงเคราะห์คนที่หลงติดในรูปและอรูปก็ขยายอธิบายขยายความต่อไปอินทรีย์แสดงอินทรีย์22ไว้เพื่อให้เข้าใจลักษณะของอนัตตาในบรรดาอินทรีย์22คือความเป็นใหญ่เนี่ยความเป็นใหญ่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยความเป็นใหญ่เนี่ยนอกจากอินทรีย์แล้วก็ยังมีพละอีกกำลังในอินทรีย์5เนี่ยก็มีแยกออกไปเป็นพละ5อีกอินทรีย์5พละ5อินทรีย์5ก็เป็นใหญ่ในเรื่องของส่วนนั้นเช่นว่าจักขุนตรีก็เป็นใหญ่ในเรื่องตาโสตินทรีย์ก็เป็นใหญ่ในเรื่องหูอย่างนี้เป็นต้นอันนี้สัตทินทรีย์ก็ใหญ่ในบรรดาศรัทธาส่วนพระศรัทธาพระก็เป็นใหญ่มีกำลังเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติเนี่ยจะต้องมีกำลัง
มีกำลังยังไงต้องมีกำลังกายที่แข็งแรงคนปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องมีกำลังกายที่แข็งแรงเมื่อมีกำลังกายแข็งแรงก็จะมีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็จะเกิดปัญญาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมพึงเป็นผู้มีกำลังกายแข็งแรงถ้ามีกำลังกายไม่แข็งแรงเช่นไม่สบายจะป่วยไม่สบายอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าผู้ป่วยนอนติดเตียงเป็นต้นอย่างนี้ถือว่ากำลังกายพละเนี่ยกำลังกายเนี่ยไม่แข็งแรงแต่ปฏิบัติได้ไหมก็ปฏิบัติได้ถึงแม้ว่ากำลังกายจะไม่แข็งแรงแต่ก็กำลังใจแข็งแรงก็สามารถปฏิบัติได้แต่ก็คงสู้คนที่มีกำลังกายแข็งแรงไม่ได้เพราะว่าคนแข็งแรงเนี่ยมีกำลังกายแข็งแรงเนี่ยจะเดินจะเหินจะไปไหนมาไหนก็เป็นอิสระจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนตามอิริยาบถทั้งหลายก็เป็นสัพพยะทั้งนั้นเดินก็เป็นสัพพยะนั่งก็เป็นสัพพยะนอนก็เป็นสัพพยะเดินนั่งนอนก็สัพพยะทั้งหมดในเมื่อร่างกายเป็นสัพพยะทั้งหมดเนี่ยจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยก็เป็นสัพพยะสบายในเมื่อร่างกายสบายจิตมันก็สบายพอจิตสบายมันก็เป็นมีสรีระเบาพร้อมสันละพอมีสมาธิจิตก็ตั้งมั่นพอจิตตั้งมั่นก็เกิดปัญญาเรียกว่าปัญญาพละอินทรีย์ในบรรดาพละห้าเนี่ยก็มีอินทรีย์สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์คำว่าปัญอินทรีย์ในที่เนี้ยก็มีเป็นใหญ่แล้วก็มีพละอินทรีย์ห้าพละห้าเขาอยู่คู่กันแต่ว่าต่างกันที่องค์ธรรมเท่านั้นเองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อผู้ปฏิบัติมีร่างกายแข็งแรงเวลาเรามีร่างกายแข็งแรงเนี่ยหนุ่มสาวเนี่ยปฏิบัติจะได้ดีเพราะว่าเขามีกำลังจะเดินจงกรมจะเดินจะเหินจะนั่งอะไรนั่งนานๆชั่วโมง2 ชั่วโมงก็นั่งได้เดินชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เดินได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเขามีกำลังกายแข็งแรงพอมีกำลังกายแข็งแรงคนยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยพระหนุ่มปฏิบัติก็บรรลุแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพระแก่จะไม่บรรลุนะพระแก่ที่เขามีกำลังก็ไปบรรลุได้ภิกษุณีมีอายุ120 ปีเดินจงกรมขนาดว่าไม่มีแรงจับราวจับเสาเดินจงกรมวนไปวนมาแต่ด้วยความเพียรที่มุ่งมั่นเขาก็บรรลุได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายข้อสำคัญเนี่ยใจนี่จิตเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจมันมุ่งมั่นไปแล้วเนี่ยกายมันยังไงมันก็ต้องไปหรือว่ากายมันไม่มีกำลังแต่ใจมันสู้ใจมันสู้120 ปีแล้วยังสู้เลยเพราะงั้นเราต้องใจเนี่ยใจเป็นใหญ่ต้องมีใจที่มุ่งมั่นใจที่ยิ่งใหญ่เวลาเจ็บเวลาปวดเนี่ยต้องกำหนดรู้แล้วก็สู้กับมันแต่มันจะยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่จิตใจมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันก็รู้กันที่เวทนาเนี่ยว่ามันจะสู้เวทนาได้ไหมมันจะขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นผู้ที่กำหนดรู้เวทนาจนเวทนามันดับไปมันจะปวดขนาดไหนกำหนดจนมันดับไปนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจยิ่งใหญ่มากนะจิตใจคุณยิ่งใหญ่พอหรือยังนะเนี่ยมันวัดกันตรงเนี้ยนะเพราะว่าคนเราจะใจสู้หรือไม่สู้เนี่ยเพราะว่าใจอ่อนแอมันก็ไปไม่รอดนะเพราะฉะนั้นตั้งใจในอยากจะปฏิบัติอยู่หรอกแต่พอเจอสภาวะเข้าจริงก็ไม่ไหวถอยแหละนะเพราะงั้นก็เราก็จะสู้
จิตใจยิ่งใหญ่พอหรือยังแข็งแกร่งพอหรือยังที่จะขึ้นสู่สนามรบเนี่ยเหมือนนักรบเนี่ยนักรบทางธรรมเนี่ยบอกว่าทำนักรบทางธรรมคือรบกับกิเลสอ่ะเหมือนทหารเนี่ยทหารหนุ่มทหารแก่เนี่ยส่วนว่าทำไมทหารเขาถึงเอาทหารหนุ่มเพราะว่าทหารหนุ่มทหารหนุ่มมีกำลังบุกบุกมันก็ตะลุยไปเลยมันไม่กลัวนะคนแก่เป็นไงอ่ะคนแก่ก็เอาไว้เป็นทำหลังสนับสนุนช่วยขนเสบียงบ้างเป็นพ่อครัวบ้างอะไรบ้างอันนั้นก็ทำได้อยู่ แต่ว่าทหารแก่รบได้ไหมก็รบได้นะทหารแก่ก็รบได้ เพราะว่ามากไปด้วยประสบการณ์เพราะงั้นทหารเขาก็นิยมเอาหนุ่มๆเพราะว่าอย่าบุกตะลุยไปฆ่าฟันฆ่าศึกฆ่าทางธรรมก็มากองทัพธรรมก็เหมือนกันพระหนุ่มโยมที่มีกำลังไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายแหละเขามีกำลังคนหนุ่มคนหนุ่มคนสาวก็ปฏิบัติก็ได้ดีส่วนคนแก่ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวก็โอ้ยนั่งหน่อยก็เจ็บอีกแล้วลูกก็โอยนั่งก็โอยมันก็คงจะได้อยู่นะแต่ว่าก็มันก็มีอุปสรรคเรื่องร่างกายนั่นแหละมันปฏิบัติต่อเนื่องไม่ได้เวทนามันมีมากฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังวิปัสสนาภูมิก็เป็นเรื่องเพียงแค่ย่นย่อยังมีอธิบายขยายความอีกเอาไว้ถ้าสนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมได้สำหรับการบรรยายธรรมในเรื่องของวิปัสสนาภูมิในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุยิ่งยืนยาวนานเจริญรุ่งเรืองในที่หน้าที่การงานการค้าการขายมั่นคงก้าวหน้าประสบความสำเร็จเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะทุกขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเถิด